นิคของหมออ่ะเป็นเทคนิคเพ้อฝันไม่จริงหรอกเป็นเพ้อฝันมันเป็นไปไม่ได้อะที่ไม่ต้องโมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วปกตินี่คุณหมอใช้ระยะเวลาในการผ่าตัดประมาณกี่นาทีครับเนี่ยผ่าตัดโดยปกติเนี่ยก็มันฟินไหมคะเสร็จไหมคะคือทุกอย่างที่เราทำเนี่ยเราจะเก็บเส้นเลือดเก็บเส้นประสาทเก็บค่ะคือในเรื่องของความลึกเนี่ยแม้แต่คนที่อวัยวะเพศเล็กๆกันนะครับบางคนที่มาผ่าผมบางคนมีตั้งแต่ขนาดนิ้วก้อยจนกระทั่งถึงข้อมือนี่ก็มีโอ้แล้วนิ้วก้อยทำได้เหรอคะแต่ขนาดนิ้วก้อยเนี่ยผมก็ยังมีวิธีการที่สามารถที่จะทำให้มันยืดออกอะไรออกแล้วก็สามารถทำก็เป็นรูให้ลึกขึ้นได้เนี่ยถ้าเล็กมากๆสุดเลยเนี่ยอย่างน้อยสุด4 นิ้วจะมาคุยกันเรื่องแปลงเพศค่ะสวัสดีค่ะหมอสวัสดีครับค่ะวันนี้หนูมาขออนุญาตหมอได้ที่เป็นอาของหนูจะขอมาคุยกันเรื่องการทำศัลยกรรมของเทคนิคของคุณหมอนะคะหมอช่วยแนะนำประวัติของหมอได้ไหมคะว่าได้หมอกุลเดชเตชะนภารักษ์ค่ะเป็นศัลยแพทย์ตกแต่งนะทำงานทางด้านศัลยแพทย์ตกแต่งที่มาก็เกือบ40 ปีแล้วจบการศึกษาทางด้านศัลยกรรมตกแต่งมาโดยเฉพาะเลยครับจบที่ศิริราชจบตั้งแต่ปี2526 29 แล้วหลังจากนั้นก็ทำทางด้านศัลยกรรมตกแต่งมาตลอดค่ะเปิดใจถามหมอเลยค่ะว่าเทคนิคของที่หมอเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับแปลงเพศใช่ค่ะเทคนิคเรื่องการผ่าตัดแปลงเพศเนี่ยมันเป็นที่แบบทุกคนตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอท่านอื่นหรือหลายท่านที่อยู่ในเมืองไทยอะค่ะท่านพูดบอกว่าเทคนิคของหมอเป็นเทคนิคเพ้อฝันไม่จริงหรอกหมอช่วยยืนยันหรือว่ายังไงได้ไหมคะว่ามันจริงไหมคะที่เขาบอกว่ามันเป็นเพ้อฝันมันเป็นไปไม่ได้อะที่ไม่ต้องโมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือสิ่งที่เวลาคนอื่นเขาพูดแต่ผมก็ไม่อยากเอามาเป็นข้ออ้างอิงหรือเราเพลนนะเพราะเหมือนมันจะเป็นเหมือนกับการตำหนิเขาเปล่าๆนะครับใครเขาจะพูดอย่างไรก็เรื่องของเขานะมันไม่ได้มีผลกระทบกับเราหรอกแต่ทีนี้ในสิ่งของเราเองที่ทำไปเนี่ยเทคนิคของผมทำเองเนี่ยนะครับเป็นเทคนิคที่มีการพัฒนามาตลอด30 ปีที่ทำผ่าตัดนะฮะการทำผ่าตัดแบบที่ผมทำอยู่เนี่ยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้การขยายช่องคลอดหรือการโมหรือการไดเลตอะไรทั้งหลายอย่างเงี้ยซึ่งทุกคนทำแล้วหลังผ่าตัดไปเนี่ยหลังจาก2 เดือนก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับใช้งานได้เลยไม่ต้องพะวงนะครับพวกนี้ยิ่งใช้ก็ยิ่งดีนะครับแต่ถามว่าแล้วถ้าไม่ใช้เนี่ยช่องคลอดที่ทำขึ้นใหม่จากการผ่าตัดเนี่ยมันจะมีการตีบมีแคบมีอะไรไหมไม่มีครับไม่มีแน่นอนกว้างแค่ไหนแน่นอนครับอันนี้100%คือคนไข้ที่ทำกับผมไปทั้งหมดก็รวมมาประมาณ5-6,000 ลายแล้วนะโอ้6,000 ลาย5-6,000 ลาย5-6,000 ลายนี่มีทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติเนี่ยมาทั่วโลกอะครับนะครับมาทั่วโลกเลยเกือบทุกประเทศที่เข้ามาฟังแล้วแบบว่าเคลียร์อกหมดเลยว่าเทคนิคนี้คือได้ออกจากปากหมอของหนูว่าแน่นอนมันคือความจริงอันนี้คือความจริงแน่นอนครับไม่ได้เพ้อฝันไม่มีเพ้อฝันโอเคทางการแพทย์ไม่มีเรื่องเพ้อฝันไม่มีสิ่งที่เป็นไปไม่ได้อะไรนะครับเพราะนั้นสิ่งที่ทำออกมาเป็นอย่างไรมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะฮะเพราะนั้นจะไปบอกผมถึงบอกว่าใครคนไหนหรือหมอท่านใดจะพูดอย่างไรก็เป็นเรื่องของเขานะครับนะครับเพราะฝีมือหรือความแตกต่างเทคนิคในการทำผ่าตัดแต่ละคนเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันนะครับข้อจำกัดต่างๆมันก็ไม่เหมือนกันหมอคะเทคนิคของคุณหมอเนี่ยต่างจากเทคนิคของคุณหมอที่ใช้กันอยู่ใน
ทั่วๆไปที่เรารู้จักกันทั่วๆไปไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพหรือจะเป็นที่ต่างๆเนี่ยค่ะมีความแตกต่างเรื่องเทคนิคการผ่าตัดเนี่ยโดยรายละเอียดเนี่ยคงมานั่งอธิบายกันตรงนี้ไม่ได้อะนะค่ะถามว่าต่างไหมก็ต่างครับถ้าไม่ต่างมันก็คงจะต้องมานั่งไดเลทต้องมานั่งโมค่ะเพราะฉะนั้นการที่เราไม่ต้องไดเลทไม่ต้องโมเนี่ยแสดงว่ารายละเอียดของการผ่าตัดเนี่ยมันต่างกันเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นอธิบายไปตรงนี้มันก็คงไม่เข้าใจหรอกใช่ให้มานั่งพูดรายละเอียดคุณไม่ได้เป็นหมอเป็นหมออย่างเดียวก็อาจยังไม่เข้าใจหมดเลยถ้าเป็นพลาสติกเซอร์เจนหรือเป็นหมอศัลยกรรมตกแต่งเนี่ยพูดกันก็คงเข้าใจนะครับอันนี้เพราะฉะนั้นมานั่งอธิบายให้คนส่วนใหญ่เนี่ยผมก็คิดว่าบางทีก็ไม่ได้เข้าใจสิ่งเหล่านี้ง่ายนะแต่ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของเทคนิคของการผ่าตัดของแพทย์แต่ละคนก็แสดงว่าเทคนิคของอาหมอเนี่ยอาหมอนี่รวบรวมทั้งหมดตลอดระยะเวลาที่อาหมอเริ่มทำการผ่าตัดมาณถึงปัจจุบันแล้วก็เอามาโมดิฟายใหม่แล้วเอามาพัฒนาตลอด30กว่าปีถึง40ปีที่ผ่านมาเนี่ยแสดงว่าเทคนิคก็ต้องมีการพัฒนามาเรื่อยๆฝีมือทั้งฝีมือรายละเอียดนะครับแล้วก็สิ่งที่คาดหวังจะได้นะฮะมันต้องมีการพัฒนาเรื่อยๆครับความรู้ทางการแพทย์เนี่ยมันหยุดไม่ได้หรอกมันก็ต้องพัฒนาเพราะฉะนั้นคนผ่าตัดแรกๆเมื่อ 20-30 ปีที่แล้วกับคนผ่าตัดที่ณปัจจุบันเนี่ยความแตกต่างก็มีแน่นอน 100% นะครับเพราะว่าเทคนิคมันพัฒนามาเรื่อยๆนะมันจะไม่เหมือนกันหมอเคยมีไหมคะที่แบบทำผ่าตัดให้คนไข้แบบเคสหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วผลงานมันไม่ได้พอใจอ่ะมันแบบออกมาแล้วมันไม่พอใจอ่ะหมอเคยเจอไหมคะเคยเจอไหมถามว่าเคยแล้วหมอทำไงแก้ไงอะคะก็ต้องแก้ไขปัญหาให้เขาแก้ไขปัญหาให้เขานะครับถามว่าศัลยกรรมมันไม่มีอะไร 100% หรอกแล้วก็ขีดจำกัดของแต่ละคนแต่ละเวลานะครับมันก็ต่างกันนะเพราะฉะนั้นถามว่าทำผ่าตัดผมไม่ใช่ผู้วิเศษนะที่จะมาเสกเปรี้ยงแล้วก็ได้อย่างงู้นอย่างนี้ออกมาดั่งใจหมายทุกสิ่งทุกอย่าง 100% นะครับเพราะฉะนั้นบางครั้งมันก็ต้องมีบ้างที่ทำแล้วมันเกิดมีปัญหาขึ้นมาแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นบางครั้งมันเป็นปัญหาเพียงเล็กน้อยนะครับมันไม่ใช่ปัญหาใหญ่โตที่จะคิดว่ามาเป็นประเด็นในการที่ทำให้คนไข้ได้รับความสูญเสียอะไรอย่างนั้นนะครับแต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเลอร์หรือว่าความผิดปกติที่เกิดขึ้นจากการผ่าตัดเนี่ยมันก็มีน้อยมากครับไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วปกตินี่คุณหมอใช้ระยะเวลาในการผ่าตัดประมาณกี่นาทีครับเนี่ยผ่าตัดโดยปกติเนี่ยก็อยู่ที่เฉลี่ยแล้วก็ประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งไม่เกินนะครับซึ่งถามดูในประเทศไทยเนี่ยหรือว่าต่างประเทศก็ได้ไม่มีใครผ่านเร็วเท่าผมเห็นไหมเอาอย่างเงี้ยหนูเก่งไหมหมอหนูเก่งไหมเก่งมากหมอหนูถามแล้วถามว่าจริงไหมก็เมื่อเช้าก็ไปนั่งรอดูอยู่ใช่ไหมใช่หนูนั่งรอดูอยู่หนูไปนั่งจับเวลาเลยนะว่า8 โมงเช้า10 โมงกว่าก็เสร็จแล้วใช่10 โมงกว่าหมอเกือบ11 โมงมาถึงที่นี่แล้วพอไปถึงปุ๊บหนูนั่งรอน้องเที่ยงเป๊งเลยค่ะน้องเข้ามาแล้วเท่ากับน้องใช้เวลาแค่ประมาณ3 ชั่วโมงโดยประมาณ3 ชั่วโมงนี่อยู่ใน recovery room หรือห้องดูแลหลังผ่าตัดเนี่ยห้องเขาเรียกว่าห้องฟื้นสภาพหลังผ่าตัดเนี่ยประมาณ1 ชั่วโมง1 ชั่วโมงถึงจะออกมาได้ถ้าออกเร็วกว่านั้นเนี่ยมันก็เป็นอันตรายกับคนไข้ในเรื่องการดมยาสลบนะเพราะฉะนั้นจะต้องอยู่ในห้องฟื้นฟูหลังผ่าตัดเนี่ยก็ประมาณ1 ชั่วโมงก็คือว่าแสดงว่าคนไข้ที่ออกจากห้องผ่าตัดแล้วไม่อยู่ในห้องพักฟื้นตรงเนี้ยพอได้ฟื้นตัวแล้วเนี่ย100%นี่คือปลอดภัย100%แล้วถึงจะออกมาอยู่ในห้องพักฟื้นใช่ถูกต้องแล้วคราวนี้หมอสิ่งที่น้องๆหรือเพื่อนๆพี่สาว2เนี่ยถามกันมาอยู่มากมายเลยว่าทำไมหมอที่กรุงเทพ
เขาพักฟื้นกัน 5 วัน 7 วัน แล้วกลับไปโมเช้าโมเย็นแต่ของหมออ่ะ ไม่ต้อง 10 วันอ่ะ ไม่ต้องเลย หมอ10 วันหนูขอเคลียร์ตรงที่ว่า10 วันกับ7หรือ5 วันอ่ะของหมอทำได้ยังไงทำไมมัน10 วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของผมเนี่ยนอนโรงพยาบาลจริงๆความจำเป็นเอาเรื่องของความจำเป็นก่อนนะ ค่ะค่ะ จำเป็นที่จะต้องนอนโรงพยาบาลเนี่ยเพียงเพื่อที่จะรอเปิดแผลกันนั้นเนี่ยใช้เวลา ค่ะ ประมาณแค่ 3-4 วันแค่นั้นเองไม่เกินนั้นแล้วหลังจาก 3-4 วันเนี่ยคนไข้ก็สามารถที่จะเดินไปไหนมาไหนทำอะไรได้ตามปกติแล้วนะครับแล้วก็รอหลังจากนั้นก็รอเพื่อที่จะเอาสายสวนปัสสาวะเนี่ยออกแค่นั้นเอง ซึ่งสายสวนปัสสาวะเนี่ยเพื่อความปลอดภัยเนี่ยผมจะให้เอาออกอยู่ที่ประมาณวันที่ 8 วันที่ 9 ทั้งนี้เพื่ออาการบวมต่างๆมันลดลงเพราะงั้นถ้าเอาออกก่อนเนี่ยอาการบวมต่างๆในการผ่าตัดมันยังลดไม่เต็มที่เนี่ยมันจะทำให้ปัสสาวะไม่ออกได้นะครับก็จะเป็นปัญหาคนไข้ต้องมานั่งสวนกลับอีกทีซึ่งมันเป็นความทุกข์ทรมานนะครับผมก็จะไม่ทำเพราะนั้นแต่สายสวนปัสสาวะเนี่ยไม่ได้เป็นประเด็นในเรื่องของการดำรงชีวิตเพราะนั้นเขาก็สามารถที่จะเอาไปไหนมาไหนได้แม้แต่ขึ้นเครื่องบินคนไข้ผมผ่าตัดบางที4 วันก็ขึ้นเครื่องกลับบ้านก็มี เอาแล้วเขาไม่ถอด สายฉี่ออกใกล้ๆบ้านได้เพราะเอาสายฉี่ออกนี่ง่ายครับพยาบาลตรงไหนก็เอาออกได้ไม่ได้ยากเย็นนะครับ เพียงแต่เรารอให้มันยุบบวมแล้วสามารถฉี่ออกชัวร์ๆถ้าไปเอาออกที่อื่นเนี่ยผมก็ให้ใช้เวลาให้สายคาไว้ประมาณสัก15 วัน เพื่อความชัวร์ว่าหลังจากเอาออกแล้วเนี่ยเขาฉี่ได้แน่นอนนะฮะประเด็นอย่างเนี้ยแต่ถ้าเผื่อเอาออกวันที่ 8 วันที่ 9 เนี่ยก็ควรจะเอาออกที่ใกล้ๆผมที่ผมอยู่เผื่อมีประเด็นปัญหาผมได้เข้าไปช่วยเหลือดูแลได้ ในการที่จะสวนสายกลับเข้าไปให้เขาใหม่ได้นะครับเพราะว่าการฉี่ไม่ออกนี่ก็ทรมานพอสมควรนะครับ หนูถามหมออีกว่า งานแก้ของหมอคนอื่นนะครับกับเอามาทำที่เราเนี่ยมันจะสามารถเป็นแบบอะไรนะไม่ต้องบอกอย่างเงี้ย ต้องบอกอย่างเงี้ยการทำผ่าตัดแปลงเพศเนี่ยนะค่ะครั้งแรกสุดเลยเป็นโอกาสทองของคนไข้ถ้าคุณตัดสินใจครั้งแรกสุดเลยไม่ดีเนี่ยนะครับคุณก็จะติดสิ่งเหล่านั้นเนี่ยไปตลอดชีวิตเลยเพราะฉะนั้นงานแก้เนี่ยนะครับงานแก้เนี่ยถ้าเผื่อไปแก้ของคนอื่นเนี่ยวิธีการแก้เนี่ยมันก็จะมีเทคนิคในการแก้ในหลายอย่างนะครับแต่ถามว่าหวนกลับมาใช้เทคนิคของผมเองเนี่ยได้ไหมมันคงไม่ได้แล้วเพราะเขาตัดเนื้อเยื่อต่างๆไปหมดแล้วนะครับเนื้อเยื่อที่ผมสามารถเก็บเอามาใช้อะไรต่างๆได้ในกระบวนการเพื่อเป็นประโยชน์ต่อการผ่าตัดเนี่ยมันถูกตัดออกไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นงานแก้เนี่ยมันก็ต้องใช้สิ่งอื่นๆเข้ามาแก้นะครับไม่ว่าจะเป็นทำด้วยเขาเรียกว่าทำด้วยกราฟนะการใช้สกินกราฟเนี่ยเป็นเทคนิคโบราณนะครับมันยังสามารถที่จะเอามาช่วยในการแก้ไขปัญหาได้อีกส่วนหนึ่งหรืออาจจะใช้ลำไส้เข้ามาต่อซึ่งไอ้นั่นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องอีกประเด็นหนึ่งที่สร้างความยุ่งยากให้คนไข้เพราะมันต้องผ่าเข้าไปในช่องท้องจะผ่าด้วยวิธีส่องกล้องหรือจะผ่าด้วยวิธีเปิดเข้าไปผ่าเลยเนี่ยมันก็จะเป็นประเด็นที่คนไข้เนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องช่องท้องต้องมีการตัดต่อลำไส้เพราะถ้ามีการตัดต่อลำไส้ปุ๊บเนี่ยโอกาสที่ลำไส้ตีบลำไส้ตันในอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันก็จะมีซึ่งมันจะเป็นภาระได้ถ้ามันเกิดขึ้นนะครับแต่มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นทุกคนหรอกนะครับไอ้ประเด็นตรงนี้แต่โอกาสเนี่ยมันมีเพราะฉะนั้นเนี่ยการผ่าตัดแต่ละอย่างเนี่ยเราก็ต้องคำนึงถึงระยะยาวให้กับคนไข้ด้วยไม่ใช่คำนึงถึงเฉพาะหน้าตรงนั้นว่าจะเอานู่นเอานี่มาใช้หรือมาแก้ปัญหานะครับเพราะฉะนั้นการผ่าตัดแก้ปัญหาเนี่ยเป็นสิ่งที่ยุ่งยากค่าใช้จ่ายจะสูงกว่าผ่าครั้งแรกสูงมากนะครับสูงกว่านะคะครับมันจะสูงกว่าเลยครับเพราะแล้วก็ผ่าตัดยากกว่าใช้เวลานานกว่าด้วยเนื่องจากว่าการผ่าตัดแก้ปัญหาเนี่ยมันมีแผลเป็นของเนื้อเยื่อข้างในเนี่ยเยอะหลังจากผ่าตัดเนี่ยการที่เราเข้าไปเลาะของใหม่ๆกับเลาะของที่มันมีเก่าๆที่มันมีแผลเป็นมีอะไรข้างในเยอะเนี่ยมันทำยากกว่ากันเยอะครับแล้วการที่จะเข้าไปทำให้บาดเจ็บกับช่องถ่ายอุจจาระ
หรือว่า ค่ะค่ะ กระเพาะปัสสาวะอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีสูง อืม นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็ต้องใช้ระยะเวลา ค่ะ ในการผ่าตัดแล้วก็ใช้ความระมัดระวังในการผ่าตัดเนี่ยเยอะมาก อืม นะ เทคนิคของหมอเนี่ยคือไม่ต้องโมไม่ต้องโม ใช้ได้เฉพาะครั้งแรกครั้งเดียว อ๋อแต่ถ้า เคสแก้เนี่ยไม่สามารถใช้เทคนิค ไม่ ได้ เพราะฉะนั้นหมายความว่าคุณหมอบอกว่าตัดใจดีๆในการเลือกคุณหม ถู อ กต้อง ใช่ ถูกต้อง ก็คือ แรก ครั้งแรกเนี่ยครั้งเดียวคือถ้าเคสแก้เนี่ยไม่สามารถใช้เทคนิคของผมเข้าไปทำได้แล้ว อืม เพราะว่ามันไม่มีเนื้อแล้วครับ อืม เนื้อเยื่อต่างๆมันไม่มีแล้ว ค่ะ เขาใช้ไปหมดแล้วเขาตัดไปหมดแล้ว ค่ะ นะ ค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่สามารถเอา ค่ะ เข้ามาทำได้ใหม่ มันไม่มีให้ทำแล้วอ่ะ ใช่ ใช่ไหมฮะผมถึงบอกว่าการผ่าตัดพวกนี้เนี่ยมันต้องพิจารณาตั้งแต่แรกการผ่าตัดครั้งแรกเป็นโอกาสทอง ไม่เฉพาะเรื่องแปลงเพศการผ่าตัดศัลยกรรมตกแต่ง ค่ะ ทุกอย่างไม่ว่า ค่ะ จะเป็นทำตาทำจมูกนะครับ หรือว่าผ่าตัดเต้านมผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยเสริมทรวงอกอะไรทั้งหลายเนี่ยครั้งแรกสุดเนี่ยเป็นโอกาสทองของคนไทย ม ครั้งแรกสุดเนี่ยเป็นครั้งที่ดีที่สุด ค่ะ คนไม่เข้าใจก็เพียงแต่ว่าโอ้เดี๋ยวก็แก้ก็ได้ เดี๋ยวอะไรก็ได้อย่างเงี้ยซึ่ง ม ประเด็นพวกนี้เนี่ยคิดผิด ประมาณว่าต่อให้เป็นคุณหมอคนเด็กก็ตาม ใช่ ที่สองเนี่ยมันก็ไม่เหมือนครั้งแรก ไม่เหมือนครั้งแรก ขอคำถามเนี้ยถามมาเยอะมากเลยอ่ะ มันฟินไหมคะ เสร็จไหมคะ คือทุกอย่างที่เราทำเนี่ยเราจะเก็บเส้นเลือด เก็บเส้นประสาท เก็บอวัยวะส่วนที่รับความรู้สึก ค่ะ ทางเพศเนี่ย ค่ะ เอาไว้หมด ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าฟินไหมมันก็ขึ้นอยู่ว่าของเดิมคุณจะฟินไหมถ้าของเดิมคุณ เฉื่อยชา ตายด้าน ตายด้าน มันก็ไม่มีเหมือนเดิม อืม ความรู้สึกทุกอย่างเหมือนเดิม เพราะเราจะเก็บสิ่งเหล่านี้เอาไว้ทั้งหมด อืม นะครับ เพราะฉะนั้นจุดที่กระตุ้นต่างๆ มีไอตัวคิโตลิสที่มีการ election ได้อะไรได้เนี่ยนะครับคำว่า election ก็คือแข็งตัวได้เพื่อ ค่ะค่ะ รับความรู้สึกอะไรพวกนี้พวกนี้จะมีหมด ค่ะ นะครับเพ ค่ะ ราะเราเก็บเส้นเลือดเส้นประสาทที่เลี้ยงพวกนี้ไว้ครบสมบูรณ์หมดนะครับ สรุปก็คือว่า คุณเคยฟินอยู่ก็ฟิน ฟินเอานะให้สงสัยนะเพื่อน อยากจะรู้ในมุมมองผู้ชายครับคุณหมอแล้วมันเสร็จประมาณไหนครับ มันผมไม่ทราบ ก็เสร็จแบบผู้ชาย เสร็จแบบผู้ชายคือหลัง คือใช่มันก็หลั่งออกมาทางท่อปัสสาวะ ๆอ๋อ นะครับเหมือนเดิม เหมือนเดิม แต่ฟินพี่แล้วพี่ฟินไหม มันไม่ใช่เหมือนผู้หญิงที่จะมีน้ำเมือกออกมาอะไรอย่างเงี้ยไม่เหมือนกัน อ๋อ คุณก็ต้องใช้สารหล่อลื่นอะไรอยู่อย่างเดิ อื ม มค่ะ คือในเรื่องของความลึกเนี่ยแม้แต่คนที่เอาไว้เพศเล็กๆกันนะครับ ค่ะ บาง ค่ะ คนที่มาผ่ากับผมบางคนมีตั้งแต่ขนาดนิ้วก้อย ฮะ จนกระทั่งถึงข้อมือนี่ก็มี โอ้แล้วนี่ก้อยทำได้เหรอ ครับและขนาดนิ้วก้อยเนี่ยผมก็ยังมีวิธีการที่สามารถที่จะทำให้มันยืดออกอะไรออก แล้วก็สามารถทำก็เป็นรูให้ลึกขึ้นได้เนี่ยถ้าเล็กมากๆสุดเลยเนี่ยอย่างน้อยสุด4นิ้วเนี่ยครับสบายมาก4นิ้วเนี่ยคือความลึกของช่องคลอด อ๋อ จะทำถ้าเผื่อคนไข้ที่ไอ้เที่ยว เล็ เล็ ก ก มาก ๆมากๆอะนะ ค่ะ น้อยที่สุดก็คือ4นิ้ว 4 นิ้ว แต่โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยที่ทำเนี่ย ค่ะ 6นิ้วขึ้น 6 นิ้วขึ้น ครับ ลึ เข้า ก ไปได้ 7-8 นิ้วก็เข้าได้ ฝรั่งเขาได้นะ เข้าได้ครับ บางคนทำไปเพื่อ ความกว้าง ป เนี่ย ระเท ไม่ ศ ต้อง นะ ความกว้างเนี่ยไม่ต้องกังวลเลย ไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวล ทุกขนาดเข้าได้หมดความกว้าง S ไม่ต้องกังวล M L L ครับ ได้หมด อ่า แล้วอีกเทคนิคหนึ่งที่หมอทำต่อลำไส้ด้วย ใช่ไหมคะ ใช่ครับทำครับต่อลำไส้เนี่ยเราต้องมาดูเหมือนอย่างที่ผมเกริ่นไปช่วงแรกแล้วอันหนึ ค่ะ งก็คือ ค่ะ มันจะมีทั้งผลดีผลไม่ดีของมัน ค่ะ เอาข้อไม่ดีของมันก่อน ค่ะ อันที่หนึ่งเนี่ยการต่อลำไส้เนี่ยเราต้องผ่าเข้าไปในช่องท้อง ค่ะ ผ่าช่องท้องมันก็มีทั้งผ่าด้วยวิธีผ่าเปิดหรื ค่ะ อใช้วิธีส่องกล้องเข้าไปผ่า ค่ะ นะครับแต่อันนี้สิ่งที่สำคัญก็คือมันต้องมีการตัดต่อลำไส้ เพื่อที่เอาลำไส้ส่วนหนึ่งเนี่ยมาใช้ทำช่องคลอดนะฮะไอ้ลำไส้ส่วนที่เหลือที่ตัดต่อไปเราต้องเอามันมาต่อกัน
ถ้าไม่ต่อปุ๊บมันก็ถ่ายออกมาไม่ได้นะครับพอมีการตัดต่อลำไส้เมื่อไหร่มันจะมีแผลเป็นรอบลำไส้ไอ้แผลเป็นรอบลำไส้เนี่ยมันจะมีการหดตัวพอมีการหดตัวโอกาสอนาคตข้างหน้าเนี่ยถ้ามันเล็กเนี่ยมันก็ทำให้ลำไส้ตันตีบได้ โอ้โห ลำไส้ตีบตันท้องมันก็จะอืดคนไข้ไม่ถ่ายคนไข้ไม่ ถ่ายไม่ออกเลยค่ะ ถูกต้องเป็นปัญหาที่ต้องผ่าท้องก็ไปใหม่เพื่อที่แก้ปัญหาตรงนั้นนะครับอันนี้นี่คือประเด็นปัญหาถ้าเกิดขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นความเสี่ยงของคนไข้อันหนึ่งนะครับอันนั้นเนี่ยบางทีคนที่ผ่าคิดว่าอยากจะผ่าโดยที่ไม่รู้ว่าไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าได้เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอทุกคนที่ทำตรงนี้เนี่ยผมเห็นว่าต้องอธิบายให้คนไข้ฟังในความเสี่ยงตรงนี้แล้วถ้าเกิดเขาตัดสินใจเลือกความเสี่ยงตรงนี้บอกว่าตัดออกไปได้วันนี้เขาไม่สนใจก็เรื่องของเขาก็ต้องรับผิดชอบของเขาเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อหมอไม่บอกสิ่งเหล่านี้แล้วไปเกิดที่อนาคตข้างหน้าเนี่ยผมก็ว่าไปสร้างความลำบากให้กับคนไข้เปล่าๆนะครับอันนั้นเป็นสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นอันสิ่งที่สองเนี่ยก็คือลำไส้ที่เอาลงมาทำช่องคลอดเนี่ยโดยปกติลำไส้เนี่ยมันจะสร้างเยื่อเมือกออกมาตลอดเวลามันจะเป็นเยื่อเมือกขาวๆซึ่งมันมีกลิ่นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเยื่อเมือกที่ออกมาเนี่ยมันก็เหมือนกับมันจะมีตกขาวอยู่ตลอดเวลาตกขาวเขาจะไม่เหมือนในผู้หญิงตกขาวในผู้หญิงอยู่ตลอดเวลาแล้วมันก็มีกลิ่นเหม็นซึ่งมันสร้างความรำคาญแบบนี้นะครับมันก็ต้องเขาก็ต้องใส่ผ้าอนามัยใส่อะไรอยู่เรื่อยๆตลอดเวลาตลอดชีวิตด้วยไหมคะถูกต้องเพราะว่าเยื่อเมือกพวกนี้เนี่ยมันเนื่องจากมันเป็นมิวเขาเรียกว่าเยื่อบุในลำไส้มันจะสร้างสิ่งเหล่านี้อยู่ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีการล้างเรื่องทำความสะอาดอยู่บ่อยๆอย่างนั้นอันนี้คือสิ่งที่ไม่ดีแต่สิ่งที่ดีของลำไส้ขั้นหนึ่งก็คือเราเพิ่มความลึกได้เยอะนะครับเนื่องว่าเราจะตัดลำไส้มาสั้นยาวแค่ไหนก็ได้อันที่สองก็คือในเมื่อมันมีเยื่อเมือกเนี่ยมันก็สามารถทำให้ไม่ต้องไปเขาเรียกว่าไปลูบิเคทหรือว่าไปหล่อลื่นมันมากมายนะอันนี้คือข้อดีไม่เหมือนกับเทคนิคอื่นๆอันนี้ก็เป็นข้อดีของมันแต่ยังไงก็ต้องใช้เพราะว่าไอ้บริเวณปากทางข้างนอกเนี่ยมันไม่ใช่ลำไส้มันก็ยังไงมันก็ต้องใช้การหล่อลื่นอยู่เวลาที่เรามีเพศสัมพันธ์นะครับอันนั้นก็คือข้อที่ดีของมันในการแล้วจากคุณหมอกุลเดชเลยแนะนำเองเลยอยากให้ทำหรือไม่ให้ทำพวกต่อลำไส้เนี่ยส่วนใหญ่ถ้าผมเองเนี่ยถ้าไม่ได้เป็นความต้องการของผู้ป่วยจริงๆนะเพราะว่าถ้าผู้ป่วยบางคนมาถึงก็บอกว่าอยากมาต่อลำไส้ผมก็จะอธิบายสิ่งเหล่านี้ให้ฟังว่าข้อดีเป็นยังไงข้อเสียเป็นยังไงคนไข้โดยส่วนใหญ่พอฟังทั้งข้อดีข้อเสียก็จะเปลี่ยนใจนะครับที่คนไข้บอกพอมาถึงผมปุ๊บบอกอยากจะใช้วิธีต่อลำไส้บางทีเขาได้ฟังมาเพียงแต่ว่าศึกษาต่อลำไส้มาเนี่ยมันทำให้ลึกมันไม่ต้องโมไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองเขายังไม่รู้เทคนิคอื่นๆนะครับใช่ไหมเพราะฉะนั้นโดยส่วนตัวผมเนี่ยการต่อลำไส้ผมจะใช้เป็นเขาเรียกว่าเป็นการผ่าตัดครั้งที่2การแก้ใช่การคดผ่ากับคนอื่นมาแล้วรูตีบรูตันเนื้อที่จะมาใส่มันไม่มีแล้วเนี่ยผลที่สุดก็ต้องตัดลำไส้ลงไปช่วยนะครับส่วนใหญ่จะใช้เป็นวิธีแก้ปัญหาแล้วข้อเสียอีกอันของการตัดต่อลำไส้ก็คือแพงถามว่าทำไมถึงแพงเพราะว่าก็ต้องไปจ้างหมอที่ตัดต่อลำไส้มาอีกคนหนึ่งวันนั้นการระยะเวลาการผ่าตัดก็นานขึ้นการดมยาสลบก็นานขึ้นการนอนโรงพยาบาลก็นานขึ้นฟังดูแล้วเหมือนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็อยู่ในเรื่องของค่าใช้จ่ายทั้งนั้นนะครับเอาหมอนอกจากแปลงเพศแล้วเนี่ยเอาหมอทำอะไรอย่างอื่นบ้างคะทำทุกอย่างนะครับทำทุกอย่างตกแต่งทำนะครับไม่ว่าจะเสริมทรวงอกเสริมจมูกทำตาดึงหน้านะครับเสริมสะโพกดึงหน้าท้องทำหมดทุกอย่างนะครับทำหมดทุกอย่างเพราะว่าถ้าจบศัลยกรรมตกแต่งมาทำได้หมดทุกอย่างนะครับคนที่จบ well training ก็คือคนที่เรียนรู้ทางด้านศัลยกรรมตกแต่งจบหลักสูตรนะหลักสูตรอย่างน้อยที่สุดณปัจจุบันตอนนี้
การเรียนศัลยกรรมตกแต่งต้องเรียน 5 ปี ทุกวันเนี้ยราคาที่เอาหมอผ่าเนี่ยมันถูกมันถูก ก็ดีแล้ว มันถูก ครับ ทำไมมันไม่แพงเหมือนคนอื่น การผ่าตัดของผมใช้เวลาเร็ว ค่ะ ต้นทุนค่าใช้จ่ายมันก็ไม่ลดลงไปเยอะ ค่ะ ผมผ่า2 ชั่วโมงครึ่งคนอื่นก็ผ่า5 ชั่วโมง 7 ชั่วโมง ค่ะ ค่าใช้จ่ายมันต่างกันเยอะมากครับกี่เท่าตัว อืม ใช่ไหมเพราะว่าค่าใช้จ่ายมีค่าห้องผ่าตัดค่าดมยาสลบค่าหมอดมยาสลบค่าพวกนี้คิดเป็นนาทีทั้งนั้นน่ะใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อมันต่างกันเวลามันต่างกันเป็นชั่วโมงค่าใช้จ่ายเขาจะสูงมากกว่าผมนอนโรงพยาบาลไม่นาน ค่ะ ของผมนอน3 คืน 4 วันก็กลับบ้านแล้ว อืม ต้นทุน ค่ะ เรื่องการ ค่ะ นอนโรงพยาบาลก็ลดลง ลดลงไปค่ะ ใช่ ยาต่างๆที่ใช้ก็ ก็ลด ใช้น้อยลง น้อยลง นะครับ ค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยคือตัวแปรของเรื่องค่าใช้จ่ายทั้งนั้น อืม จึงถามว่าผมทำได้ถูกเพราะอะไร ตัวหนูอะทำของเพจเอาหมอคลินิกศัลยกรรมความงามคุณหมอกุลเดชมีคนชอบพูดว่าเฮ้ยราคาเท่านี้มันถูกมันจะดีไหมวะ เออ มันถูกขนาดเนี้ย ไม่เป็นไรคือถ้าคิดว่าราคาแพงและเป็นของดีก็เชิญทำเลยครับ เห็นไหมคะเพื่อน ผมไม่ได้หมายเรื่องนี้ ๆเห็นไหมคะ ครับคุณควรจะศึกษา ใช่ ไม่ใช่ว่าไปดูว่าถูกหรือแพง ค่ะ คุณควรจะไปศึกษาว่าหมอแต่ละคนที่เขาทำเนี่ยมันมีปัญหาหรือว่า ค่ะ มีความสำเร็จเนี่ยมาก ค่ะ น้อยแค่ไหน ค่ะ สิ่งที่ตามมากับตัวคุณเนี่ย ผมยกตัวอย่างถ้าคุณต้องโมตลอดชีวิตเนี่ย มันดีไหม เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า ใช่ไหมไม่ใช่มันไม่ใช่เสียเวลาอย่างเดียว คุณทรมานด้วยอะ ใช่ เพราะบางทีพอไม่ใช้สักเดือนมันตีบมากๆ คุณโมคุณก็จะเจ็บ ใช่ คุณก็จะเจ็บน้ำตาร่วง และ ค่ะ ทนทุกข์ทรมานอย่างเงี้ยมันสมควรไหมอะ มันทรมานนะ เออ หนู เรา เข้า ก็ ใจ ต้องหาวิธีการที่จะช่วยคนไข้แก้ปัญหาสิ่งเหล่านี้ให้เขา อือหือ แต่ถ้าเผื่อเขาไม่เข้าใจ เขาไม่เคยสนใจเรื่องเหล่านี้เลย แต่พอผ่าตัดไปมีปัญหา ก็วิ่งกลับมาหาผม อืม พอวิ่งกลับมาหาผมเนี่ยมัน ค่ะ แค่มันสายแล้วครับ ผม ใช่ อย่างที่ผมบอกการผ่าตัดครั้งแรกอะเป็นโอกาสทองของคุณ ค่ะ ค่ะ ครั้งแรกที่คุณจะไปผ่าตัดเนี่ย คุณไม่เลือกหมอไม่ดูหมอไม่ว่าดูว่าเป็นใคร สิ่งเหล่านั้นก็คือคุณตัดสินใจผิดแล้ว อืมเพื่อนๆฟังแล้วนะคะ ว่าของถูกเนี่ยก็ดีนะคะ อย่าคิดว่าของถูกเราไม่ดีนะ ค่ะ มีคำถามปิดท้ายไหม คำถามปิดท้ายเลยคำถามเขาพูดกันว่า เอาหมอของหนูเนี่ย มือสั่นเวลาผ่าตัดแปลงเพศ สั่นไหมอะดู มือสั่นใช่โค้ดลงที่มือสั่นไหม ถ้าสั่งผมไม่2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง ถูกต้องถ้าสั่นเนี่ยคงไม่ผ่า2 ชั่วโมงครึ่งเสร็จอะ เห็นไหมเห็นไหม คนมือไม่สั่นก็ผ่ากัน5 ชั่วโมง 7 ชั่วโมง ผมมือสั่นแล้วผ่าแล้วไม่เคยมีปัญหา เห็นไหม ไม่ต้องบอกเขาหรอกสั่นดูอย่างอื่นดีกว่า คืออย่างอื่นดูผลงาน อ่า โอเค เอาเป็นว่าวันนี้นกขุนทองของคนในเพจ แล้วก็เป็นหลานของอาหมอด้วย ก็ขอขอบคุณอาหมอมากๆที่ ขอให้เอา ที่มาให้ความรู้ การสัมภาษณ์อันนี้ ค่ะ เป็นวิทยาทานให้กับ ค่ะ ให้ ค่ะ กับพวกสาวสองทั้งหลายนะ ค่ะ ที่เรา ค่ะ เขาจะได้มีความรู้มีหลายสิ่งที่ผมต้ ค่ะ องการคือต้องการให้เขาได้สิ่งเหล่านี้ไปเป็นความรู้ ค่ะ นะครับในการที่จะตัดสินใจทำอะไรในอนาคตข้างหน้า ค่ะ ครับจะได้ไม่อยากให้เอาสิ่งเหล่านี้เนี่ยไปเผยแพร่เพื่อที่จะโปรโมชั่น หรือว่าให้คนเข้ามาหาผมนะครับ ค่ะ หาหมอ ค่ะ ศัลยกรรมตกแต่ง เป็นหมอศัลยกรรมตกแต่งนะครับ ตกแต่งจริง ๆ ที่จบหลักสูตรครบสมบูรณ์เลยนะ ค่ะ เขาก็จะให้คำปรึกษาในสิ่งเหล่านี้กับพวกเราได้ ค่ะ นะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะหมอ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ